วัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้ผมจะพาท่านผู้ชมไปดูจุดที่ห่างไกลผู้คนมากที่สุดบนโลกครับซึ่งนั่นก็คือ Point Nemo ก่อนรับชมนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับพร้อมแล้วไปรับชมกันครับ Point Nemo นะครับหรือชื่อทางการว่า Pole of Inaccessibility หรือขั้วที่เข้าถึงไม่ได้คือพื้นที่หนึ่งนะครับทางตอนใต้ของมหาสมุทรแปซิฟิกซึ่งเป็นจุดห่างไกลจากอารยธรรมมนุษย์มากที่สุดในโลกแผ่นดินที่ใกล้ที่สุดนะครับคือเกาะดูซี่ไอแลนด์ซึ่งไม่เคยมีผู้คนอาศัยอยู่นะครับห่างไปทางเหนือ 2,688 กิโลเมตรครับชื่อ Point Nemo นี้นะครับไม่ได้เกี่ยวข้องกับปลาการ์ตูนดิสนีย์นีโมแต่อย่างใดนะครับแต่ก็มาจากกัปตันนีโมแคปตันนะครับตัวละครในนิยายวิทยาศาสตร์เรื่อง 20,000 Leagues Under the Sea ของจูลส์ เวิร์นนักเขียนชื่อดังชาวฝรั่งเศสนอกจากนั้นคำว่า Nemo นะครับเป็นภาษาลาตินแปลว่าไม่มีผู้ใดอีกด้วยแม้แต่การค้นพบ Point Nemo นะครับในปี 1992 เกิดจากการที่วิศวกรสำรวจใช้โปรแกรมคอมพิวเตอร์คำนวณพิกัดซึ่งเป็นไปได้ว่ายังไม่เคยมีมนุษย์คนใดเข้าไปใกล้บริเวณนี้เลย Point Nemo นะครับเคยถูกกล่าวถึงในฐานะรังสัตว์ประหลาดในนวนิยายเมื่อนักวิทยาศาสตร์นะครับสามารถบันทึกเสียงแปลกประหลาดหรือที่เรียกได้ว่า The Bloop ได้มาจากบริเวณนี้ทำให้หลายๆคนนะครับคิดว่านี่คือเสียงของคาทูลูสัตว์ประหลาดขนาดใหญ่นะครับส่วนหัวคล้ายกับปลาหมึกที่มีหนวดระยางมีเกล็ดและมีกรงเล็บแหลมคมเพราะในนิยายเสียงเรียกของคาทูลูนะครับ The Call of Cthulhu ที่ตีพิมพ์ในปี 1928 ได้บรรยายและใส่พิกัดนครรุรูเลเมืองใต้บาดาลที่คาทูลูอาศัยอยู่ใกล้เคียงกับ Point Nemo มากๆทฤษฎีนี้ครับถูกตีตกไปเมื่อได้รับการพิสูจน์ว่า The Bloop เนี่ยเป็นเสียงของน้ำแข็งที่แตกออกจากทวีปแอนตาร์กติกานั่นเองครับแต่ในความเป็นจริงนะครับ Point Nemo กลับมีความน่าสนใจยิ่งกว่านั้นเพราะสถานที่ที่ห่างไกลผู้คนนี้ครับถูกใช้เป็นสุสานยานอวกาศเนื่องจากยานอวกาศที่ถูกออกแบบให้พังทลายลงเมื่อเข้าสู่ชั้นบรรยากาศโลกด้วยความร้อนจากการเสียดสีบนชั้นบรรยากาศนักวิทยาศาสตร์จึงต้องเลือกพื้นที่ที่มีความเสี่ยงต่ำที่เสี่ยงของยานจะส่งผลกระทบต่อมนุษย์ Point Nemo นะครับจึงเป็นตัวเลือกที่ดีที่สุดเพราะนอกจากจะอยู่ห่างไกลมนุษย์แล้วยังมีปริมาณสิ่งมีชีวิตในพื้นที่ที่น้อยซึ่งนับตั้งแต่ปี 1971 จนถึง 2016 นะครับมียานอวกาศหรือดาวเทียมที่หมดอายุการใช้งานแล้วตกลงสู่ผิวโลกในบริเวณดังกล่าวมากกว่า 263 ลำโดยวัตถุที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในสุสานแห่งนี้คือสถานีอวกาศเมียร์ของรัสเซียซึ่งหนัก 120 ตันตกเมื่อปี 2001 ซึ่งไม่ใช่อุบัติเหตุที่ทำให้ตกแต่เป็นเพราะการหมดวาระงานที่ถูกปลดประจำการให้ตกลงสู่พื้นที่แห่งนี้ได้อย่างแม่นยำนอกจากนี้พวกดาวเทียมที่เราเคยใช้ขนส่งเสบียงหลายร้อยลำก็ตกสู่ก้นทะเลณจุดนิโมแห่งนี้เช่นกันรวมถึงสถานีอวกาศนานาชาติ ISS หรือ International Space Station ที่มีน้ำหนักมากถึง 420 ตันซึ่งเป็นวัตถุขนาดใหญ่ที่สุดซึ่งประดิษฐ์ขึ้นโดยมนุษย์ก็ถูกวางแผนให้ตกลงมาในบริเวณ Point Nemo เมื่อครบอายุการใช้งานในปี 2024 เช่นกันและถึงแม้นะครับจะเป็นพื้นที่ห่างไกลผู้คนที่สุดในโลกแต่จากการสำรวจเมื่อปี 2018 ก็พบว่าน้ำในบริเวณนั้นมีอนุภาคไมโครพลาสติกปะปนอยู่ถึง 4 อนุภาคต่อน้ำ 1 ลูกบาศก์เมตรแม้จะน้อยมากๆเมื่อเทียบกับมหาสมุทรอื่นๆแต่ก็ถือเป็นสัญญาณสำคัญนะครับที่บอกว่าเราควรใส่ใจปัญหาพลาสติกมากกว่านี้และไม่สามารถละเลยได้อีกต่อไปครับพลาสติกแฝงตัวอยู่ทุกที่ทั่วโลกแล้วผมทามนะครับจาก ID Group Channel ต้องขอบคุณที่รับชมมาจนจบไว้เจอกันใหม่ในเอพิโซดต่อไปสวัสดีครับ